สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชมพู่แฮนดี้คราฟนะคะคลิปนี้ชวนมาถักเสื้อครอปกันค่ะก่อนรับชมฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะคลิปนี้ชวนมาถักเสื้อด้วยลายที่ง่ายๆเป็นลายพื้นฐานเลยนะคะวันนี้เลือกใช้ไหมคอตตอนซอฟขนาด4พลายแต่ถ้าใครชอบเป็นไหมพรมหรือไหมชนิดอื่นๆก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะเริ่มต้นให้เราถักโซ่ขึ้นมายาวเท่ากับความสูงของตัวเสื้อตามที่เราต้องการนะคะวัดจากส่วนหน้าอกลงไปจนถึงส่วนด้านล่างของตัวเสื้อนะคะ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อขนาดของผู้ใหญ่ไซส์ S นะคะแม้แต่จะถักให้เสื้อมีความยาวประมาณ9นิ้วหรือ22เซนนะคะขั้นตอนต่อไปให้เราจับที่โซ่สุดท้ายไว้นะคะจากนั้นให้ถักโซ่ขึ้นไป2ครั้งความสูงเท่ากับ T หรือพอคอนะคะพันเข็มแล้วมาถักลงที่โซ่สุดท้ายที่เราจับไว้นะคะแทงเข็มผ่าน1เส้นด้านบนแบบนี้นะคะจากนั้นเกี่ยวไหมมาจะมีไหมบนเข็ม3เส้นให้ถักลอดทั้ง3เส้นในครั้งเดียวเป็นวิธีการถักทีนั่นเองนะคะหลักต่อไปให้เราถักทีหลักละ1ครั้งไปจนสุดแถวเลยนะคะ ตอนนี้ถักทีมาจนใกล้สุดแถวแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นหลักสุดท้าย ขึ้นแถวใหม่ให้ถักโซ่1ครั้งแล้วพลิกชิ้นงานกลับ จากนั้นถักโซ่อีก1ครั้งนะคะ เราจะถักทีย้อนกลับนะคะ โดยการแทงเข็มผ่านไหมเพียงแค่เส้นเดียวที่อยู่ด้านนอกตัวเรานะคะบนหลักตามปกติแล้วนะคะเมื่อเราแทงเข็มผ่านแบบนี้จะมีไหม2เส้นให้เราแทงเข็มผ่านไหม1เส้นที่อยู่ด้านนอกตัวเราแบบนี้นะคะโดยการเริ่มต้นถักที่หลักที่1เลยตรงตำแหน่งนี้นะคะตำแหน่งที่ติดกับโซ่เลยนะคะการขึ้นต้นแถวใหม่ให้ใช้วิธีนี้ตลอดเลยนะคะแทงเข็มลงกลางหลักผ่านไหมแค่1เส้นเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วถักทีเลยนะคะถักทีหลักละ1ครั้งไปจนสุดแถวเลยค่ะ
เมื่อถักมาจนสุดแถวเดี๋ยวให้ดูที่หลักสุดท้ายนะคะปกติเราจะถักลงไปกลางหลักผ่านเพียงแค่1เส้นนะคะแต่หลักสุดท้ายเราจะต้องแทงเข็มผ่านทั้ง2เส้นตรงนี้นะคะหลักสุดท้ายแทงเข็มผ่านทั้ง2เส้นแบบนี้นะคะพันเข็มและถักทีผ่านทั้ง2เส้นที่หลักสุดท้ายเราจะถักหลักสุดท้ายแบบนี้ทุกๆแถวเลยนะคะการขึ้นต้นแถวใหม่ก็ให้ถักซ้ำในรูปแบบเดิมเลยนะคะต่อไปนี้เป็นการขึ้นต้นแถวที่3เราก็จะถักโซ่1ครั้งแล้วพลิกชิ้นงานกลับนะคะจากนั้นถักโซ่อีก1ครั้งโซ่2ครั้งความสูงเท่ากับทีนะคะต่อไปก็เริ่มถักที่หลักแรกเลยหลักที่ติดกับโซ่แทงเข็มผ่าน1เส้นที่อยู่ด้านนอกตัวเรานะคะถักทีหลักละ1ครั้งไปจนสุดแถวเลยค่ะเมื่อถักมาจนสุดแถวหลักสุดท้ายอย่าลืมแทงเข็มผ่าน2เส้นกลางหลักแบบนี้นะคะถักซ้ำในรูปแบบนี้ทุกๆแถวเลยนะคะการขึ้นต้นแถวใหม่ก็เหมือนเดิมนะคะถักโซ่1ครั้งพลิกชิ้นงานกลับและถักโซ่อีก1ครั้งเริ่มต้นถักที่หลักแรกเลยโดยการแทงเข็มลงที่กลางหลักผ่านเพียงแค่1เส้นนะคะถักซ้ำในรูปแบบนี้ทุกๆแถวเลยนะคะให้ถักด้วยลายทีไปกลับแบบนี้จนได้เสื้อขนาดเท่ากับรอบลำตัวเรานะคะตัวนี้เป็นเสื้อขนาดไซส์ S แม่แต่จะถักไปกลับด้วยกันทั้งหมด80แถวนะคะถ้าใครไม่แน่ใจว่าจะถักกี่แถวก็สามารถถักไปแล้วนำไปวัดรอบลำตัวได้นะคะเมื่อถักไปกลับจนได้ขนาดตามที่เราต้องการแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะเย็บทั้ง2ฝั่งเข้าด้วยกันนะคะเราจะถักทั้ง2ชิ้นติดกันด้วยการถักลายเลื่อนห่วงผ่านทั้ง2ฝั่งนะคะเราจะแทงเข็มผ่าน1เส้นด้านนอกตัวเรากับ1เส้นของฝั่งโซ่ที่เราถักเริ่มต้นไว้ตำแหน่งแบบนี้นะคะแทงเข็มและเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงเลยนะคะถักลอดห่วงเพื่อเย็บติดทั้ง2ชิ้นเข้าด้วยกันแบบนี้ไปจนสุดแถวเลยนะคะจนนี้ก็ถักเพื่อเชื่อมติดมาจนใกล้สุดแถวแล้วนะคะในหลักสุดท้ายก็แทงเข็มผ่าน2เส้นทั้ง2ฝั่งถักล็อก1ครั้งแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะจากนั้นก็ดึงปลายไหมผ่านโซ่และเกี่ยวปลายไหมไปเก็บที่ด้านในของตัวเสื้อนะคะส่วนลายของเสื้อที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ตรงนี้จะใช้เข็มปลายกว้างช่วยในการเก็บปลายไหมแต่ถ้าใครไม่มีเข็มปลายกว้างแบบนี้ก็สามารถใช้เข็มถักเกี่ยวไหมไปเก็บที่ด้านในของตัวเสื้อได้นะคะเสื้อตัวนี้ก็เป็นวิธีการถักที่ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะถักลายเดียวซ้ำๆไปกลับจนได้ขนาดเสื้อตามที่เราต้องการนะคะขั้นตอนต่อไปเราจะถักสายของเสื้อนะคะเราก็จะมาร์กตำแหน่งที่จะต้องถักสายเสื้อลงไปนะคะจากนั้นทำปมโซ่ขึ้นมาแล้วถักสายเสื้อลงไปที่ตัวเสื้อเลยนะคะแทงเข็มแล้วเกี่ยวไหมขึ้นมาลอดห่วงจากนั้นถักโซ่ต่อขึ้นไป3ครั้งมีความสูงเท่ากับการถัก F หรือพอ1คอนะคะพันเข็มแล้วถักลงไปที่หลักเดิมนะคะถอดเข็มทีละ2เส้น2ครั้งจะได้เป็น1ห่วงแบบนี้นะคะห่วงต่อไปถักโซ่3ครั้งแทงเข็มลงตรงกลางของห่วงแรกถอดเข็มทีละ2เส้น2ครั้งเพื่อถัก F นะคะถักซ้ำในรูปแบบนี้จนได้ขนาดความยาวของสายตามที่เราต้องการนะคะเมื่อถักสายขึ้นมาได้ยาวแล้วตรงนี้จะแล้วแต่คนชอบนะคะถ้าใครต้องการถักสายขึ้นมาเอาไว้ผูกโบยาวๆก็ถักความยาวเผื่อไว้นะคะต่อไปเราจะถักโซ่ย้อนกลับนะคะให้เราถักโซ่3ครั้งแล้วถักควักธรรมดาหรือถัก X ลงไปที่กลางห่วงถัดไปนะคะโซ่3ครั้งถัก X ลงไปที่ห่วงถัดไปค่ะถักซ้ำแบบนี้ไปจนสุดแถวนะคะตอนนี้ถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะก็มาชนตำแหน่งที่เราเริ่มต้นถักสายเสื้อไว้ก็ให้เราถักเลื่อนห่วงเพื่อเชื่อมติดกับตัวเสื้อแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยนะคะเกี่ยวปลายไหมไปเก็บที่ด้านในของตัวเสื้อนะคะก็ถักเสร็จ1สายนะคะต่อไปเราก็ไปถักให้ครบอีก3สายเมื่อใช้งานเราก็จะนำสายมาผูกโบที่ตำแหน่งไหล่ของเรานะคะเป็นยังไงบ้างคะวิธีการถักเสื้อของแม่แตงง่ายมากแต่เราก็ได้เสื้อที่สวยเก๋น่ารักนะคะพร้อมไปเที่ยวแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้แม่แตงก็นำมาฝากเพียงเท่านี้อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ